Hallelujah, hallelujah. สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรสรรเสริญพระเจ้าเราประชากรสรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตรสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรสรรเสริญพระเจ้าเราประชากรสรรเสริญองค์พระบิดาและพระบุตรสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรAmen.
เราสรรเสริญพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงประทับอยู่ที่นี่และฤทธิ์อำนาจของพระองค์ได้เต็มอยู่เหนือห้องประชุมแห่งนี้เราสรรเสริญพระองค์และเราขอบพระคุณพระองค์ที่เช้านี้เราได้เข้ามานมัสการพระเจ้าของเราฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาพี่น้องเชื่อไหมคะว่าคำสรรเสริญจะนำมาซึ่งฤทธิ์อำนาจในชีวิตของเราคำสรรเสริญจะนำมาซึ่งความหวังและกำลังขึ้นใหม่ใครเชื่ออย่างนั้นบอกเอเมนฮาเลลูยาผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งนิรันดร์คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้าทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอรับโยนให้ผู้ขัดสนYou're in heaven
ความเชื่อใช่ไหมพระเจ้าพร้อมพร้อมเชื่อนี้ทรงเป็นความหวังและเรี่ยวแรงของเราทรงเป็นความหวังพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งนี้คือองค์ผู้ไม่ยอมรับทั้งชีวิตอยู่ในอ้อมแขน
ตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระหัตถ์พระองค์ที่กางแขนโลหิตไหลทั้งไม่ค่าเป็นไทยน้ำพระทรงฤทธาของเราทั้งหลายฟื้นชีวิตให้กลับความหวังของข้าอยู่ในพระองค์เพียงพระเยซูทรงเป็นกำลังหมดสิ้นชีวิตอยู่ในอ้อมแขนพระองค์เราร้องถึงความหวังชีวิตของเราความหวังของข้าอยู่ในพระองค์เพียงพระเยซูทรงเป็นกำลังหมดทั้งชีวิตอยู่ในอ้อมแขนพระองที่รักของเราเอ๋ยขอให้เจ้าทั้งหลายนั้นได้ยึดมั่นในความเชื่อและความหวังที่เราได้มอบไว้กับเจ้าเพราะว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานพระสัญญาที่ทรงสัตย์ซื่อในชีวิตของเจ้า
ไม่ว่าวันนี้เจ้าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดในชีวิตอาจจะเป็นความป่วยไข้อาจจะเป็นภาระปัญหาบางอย่างอาจจะเป็นหนี้สินอาจจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์และดูเหมือนสิ่งเหล่านั้นมีความหวังที่ริบหรี่เหลือเกินที่เจ้าจะผ่านไปได้แต่วันนี้เราบอกเจ้าทั้งหลายว่าอย่าหมดหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าพระเจ้าคือความหวังใจเดียวในชีวิตของเจ้าพระเจ้าคือความหวังที่เราสามารถหวังใจได้และความหวังในพระเจ้าจะไม่ทำให้เราเสียใจเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อที่จะให้อนาคตและความหวังใจในชีวิตของเจ้าจงหวังใจในเราอย่าหมดหวังแต่จงหวังใจในพระเจ้าของเจ้าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราเรียนรู้ความรักพระองค์นำเราไปริมน้ำสงบฟื้นวิญญาณของเราพระเจ้านำก้าวไปเราไม่เคยขัดสนสิ่งดีใดๆMatter
จ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่พงหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบพระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์คาถาและทานพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์พระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าพระองค์ด้วยน้ำมันและถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่และหน้าทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพระเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพระเจ้าและข้าพระเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจฮาเลลูยา